สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากินชาแนลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคนวันนี้เรามาด้วยเมนูมาม่าเผ็ดเกาหลีทานพร้อมกับไส้กรอกชีสนะคะทุกคนไปเลยนะคะเราจะไปทานมาม่าเผ็ดเกาหลีด้วยกันเลยนะคะทุกคนวันนี้ดูสิคะร้อนๆเลยนะคะดูควันวันนี้ไม่มีสาหร่ายนะคะทุกคนดูควันมาม่าจะต้มบ้านไร่จะต้มใส่หมูด้วยนะคะอืมดูเอาน้ำมาอืมชีสนี่ทานแก้มกันอย่างนี้เลยนะคะทุกคนชีสด้วยทำด้วยกันไม่ได้ทุกคนต้องกินอันนี้ก่อนอืมเหนียวมันติดกันเพื่อนมาถ่ายรูปอืมความเผ็ดกำลังเริ่มมาเพื่อนๆอืมเผ็ดเผ็ดพูดไม่ออกเพื่อนดูสีเผ็ดมากหมูสลัด
วันนี้หิวทำหมดเลยแดงเดือดเผ็ดมากครั้งแรกที่ทานของหมดเพื่อนๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ Have a nice day